มาดูหมายตกปลาของผมครับเพื่อนๆวันนี้เป็นน้ำแข็งหมดครับเพื่อนๆคงไม่ได้ตกนะครับผมวันนี้ดูนะครับนี่นะครับเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าผิวน้ำเขาเนี่ยนะครับเป็นน้ำแข็งหมดนะครับวันนี้ก็อาจจะตกไม่ได้นะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิวทิวทัศน์นะครับผมกับบรรยากาศหมายตกปลาที่นี่นะครับผมหนาวเย็นแค่ไหนนะครับเพื่อนๆดูเองละกันครับผมนะครับเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับผมนะครับ